อิ่มแล้วค่ะทุกคนขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ YouTube ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะถ้ากินไม่สุภาพยังไงต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ